เซสชั่นสุดท้ายนี้ขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับคุณเปรมปรีดีกิติรัตรการค่ะ Chief Executive Officer จาก Espresso Wenby ขึ้นมาบนเวทีเพื่อจะบรรยายนะคะ Introduction to Decarbonization and PTT Group Corporate Venture Capital please ครับสวัสดีครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับทั้งในสถานที่แห่งนี้แล้วก็ทั้งบ้านนะครับก็อยากใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเล่าถึงภาพรวมของปัจจุบันว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็น climate นะครับอันนี้เป็นสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2025 หรือ 2568 นะครับก็เป็นปีที่ร้อนที่สุดตั้งแต่เรคคอร์ดมาถ้าเทียบกับก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ขึ้นมาประมาณ 1.2 องศานะครับฟังดูไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวดูว่าผลกระทบเป็นยังไงนะครับแล้วก็เป็นปีที่อุณหภูมิของมหาสมุทรเนี่ยร้อนที่สุดแล้วก็สิ่งที่ได้รับผลกระทบfundamental เลยก็คือปะการังนะครับมีการเปลี่ยนสีไปมากกว่า 84% ซึ่งก็สูงที่สุดในประวัติการด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือสภาพของขั้วโลกเหนือนะครับน้ำแข็งที่โดยปกติในหน้าหนาวเนี่ยก็จะกลายกับเป็นน้ำแข็งกลับมาในระยะแต่ว่าด้วยภาพถ่ายทางดาวเทียมเราก็จะเห็นว่าปีนี้ระยะก็จะน้อยลงนะครับแล้วถ้าเกิดใครดูข่าวเร็วๆนี้ก็จะมีคล้ายๆภาพของก้อนน้ำแข็งสีฟ้าที่กำลังบอกว่าน้ำแข็งมันเริ่มละลายและอาจจะไม่ย้อนกลับนะครับในผลกระทบของโลกที่มันร้อนขึ้นเนี่ยอาจจะคิดว่าอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นนะครับน้ำแข็งที่ละลายทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ในโลกนี้เนื่องจากปรากฏการณ์ฝนตกที่มากขึ้นนะครับอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นแล้วก็ยาวนานมากขึ้นนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆซึ่งสิ่งที่ใกล้ตัวกับเราในปีที่แล้วในประเทศไทยก็อย่างเช่นเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับเรื่องของ heat wave บางท่านอาจจะรู้สึกว่าสงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิบอก38แต่จริงๆแล้วมัน feel like 43อันเนื่องมาจากhumidity ที่ทำให้เราไม่สามารถระบายเหงื่อออกไปได้นะครับแล้วก็จะหลีดไปสู่อาการต่างๆที่ทำให้อยู่ไม่ได้ในสภาวะปกตินะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เพิ่งเกิดแล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องของน้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับซึ่งตัวเลขปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็ตกมาในปริมาณที่สูงกว่าที่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อนซึ่งอินฟราสตรัคเจอร์เดิมๆไม่ว่าจะเป็นการระบายน้ำการบริหารจัดการหรือ evacuation ก็ไม่ได้สามารถพร้อมนะครับซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องมีระบบใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้เราสามารถอยู่ได้ในสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับทีนี้พอเรารู้แล้วเนี่ยว่าสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดสิ่งนี้มันคือเรื่องของ greenhouse gas นะครับเราก็มาดูว่าวิธีการที่จะสามารถยับยั้งลดผลกระทบต่างๆเหล่านี้มันทำในเรื่องของอะไรได้บ้างนะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีเทคโนโลยีแล้วก็ผู้ประกอบการทั้งในไทยในต่างประเทศก็ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เท่าที่คุ้มค่าแล้วนะครับแต่ถ้าเราไปสแกนดูลงลึกจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ electrification นะครับการใช้ไฟฟ้ามาแทนการเผาไหม้มากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องของการเพิ่ม energy efficiency หรือแม้กระทั่งเปลี่ยน process เปลี่ยน equipment ใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่เราพบก็คือว่าเทคโนโลยีปัจจุบันที่มีอยู่ในโลกเนี่ยไม่ดีเพียงพอที่จะสามารถทำให้กระบวนการไม่ว่าจะเป็นชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าการอุตสาหกรรมเนี่ยมัน achieve เป้าหมายที่จะเป็น net zero ได้นะครับเรามีความจำเป็นในฐานะมนุษยชาติที่จะต้องลงทุนแล้วก็นำมาซึ่งเทคโนโลยีใหม่ที่จะสามารถทำให้เรา achieve เป้าหมายเหล่านั้นได้นะครับซึ่งเมื่อมาดูภาพของเป้าหมายในเชิงของโลกที่อยากจะให้เรายังคงอยู่ใน 1.5 องศาซีนะครับเทียบกับสมัยก่อนเป็นวัฏอุตสาหกรรมเนี่ยเราพบว่าถ้าเรายังอิมิตอยู่ในสปีดปัจจุบันเนี่ยเราเหลือโควต้าที่จะอยู่ได้อีกแค่ประมาณ 4-5 ปีเท่านั้นเองถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปตท.หรือกลุ่มปตท.เนี่ยเลือกที่จะลงทุนเข้าไปในเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งต้องร่วมกับนักลงทุนอื่นๆในโลกในการที่จะลงทุนหรือว่าลงทุนในลักษณะ venture capital นะครับที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อมาตอบโจทย์ต่างๆที่จะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยกลับหรือพลิกกลับมาที่จะเป็น net zero ได้นะครับโดยที่กลุ่มปตท.ปัจจุบันก็คอมมิตเงินประมาณ445ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ 14,000 ล้านบาทในการที่จะลงทุนในเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำพลังงานสะอาดนะครับ clean fuel หรือว่าตัวน้ำมันสะอาดนะครับแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะใช้ในเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยอย่างน้อยเนี่ยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนผ่านไปยัง Net Zero Goal ได้นะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเวนเจอร์ต่างๆในกลุ่มปตททั้ง4บริษัทก็จะมาเล่าถึงสตอรี่แล้วก็ความเชื่อของตัวเองว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะมาช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวขอเปิดโอกาสว่าส่งต่อให้กับแต่ละบริษัทมาเล่าเกี่ยวกับทีสิสของตัวเองแล้วก็เล่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีของตัวเองให้กับทุกท่านได้รับฟังกันขอบคุณครับขอขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเปรมปรีดีค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณเปรมปรีดีได้บอกไปแล้วทุกท่านคะเราเห็นภาพรวมแล้วแหละนะคะว่าแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนนวัตกรรมจากแต่ละกลุ่มการลงทุนมันเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของ Startup Showcase เลยนะคะมาดูตัวอย่างของการทำ Decarbonization ในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะโดยเวทีนี้คือเป็นเวทีสำหรับตัวแทน CVC นะคะของปตทแล้วก็สตาร์ทอัพที่จะเข้ามาพิชกันค่ะเพราะฉะนั้นหัวข้อแรกเลยจะพาทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักกับ Sustainable Aviation Fuel หรือว่าน้ำมันอากาศยานแบบยั่งยืนนั่นเองนะคะจะมี Panel Talk จากคุณทิปกเตชะสมิทธ์นะคะ Partner Venture Capital จาก Espresso NB นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปตามด้วยมุมมองที่น่าสนใจนะคะของสตาร์ทอัพอย่าง Clean Ju โดย Mr. Mukund Karanchika นะคะ Chief Executive Officer และ Co-founder ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเวลานี้แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณทิปกบนเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนนะครับใน Spark X Stage ทุกท่านก่อนที่เราจะเข้าสู่เซสชันของตัว Startup Showcase ในหัวข้อเรื่องตัวน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือว่า Sustainable Aviation Fuel หรือผมขอเรียกสั้นๆในที่นี้คำว่า SAF นะครับผมขอชวนทุกคนมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมการบินความยั่งยืนแล้วก็ตัว SAF เนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับแล้วคำว่า SAF ที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมันฟังดูแล้วเข้าถึงยากมันฟังดูแล้วไม่เข้าใจนะครับเราอยากจะแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต่อความยั่งยืนแล้วก็การพัฒนาอุตสาหกรรมการบินในอนาคตมากๆเลยนะครับก็อุตสาหกรรมการบินทั่วโลกนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีเที่ยวบินอยู่กว่าประมาณ35ล้านไฟล์ต่อปีหรือประมาณสัก100,000ไฟล์ต่อวันนะครับจะเห็นว่าถ้าเรามองไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะเห็นเครื่องบินบินอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับสิ่งที่ตามมาก็คือการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับซึ่งปีหนึ่งนะครับอุตสาหกรรมการบินเนี่ยปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงถึงประมาณ 1,000 ล้านตันต่อปีนะครับเทียบเท่าประมาณ 2.5% ของการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดทั่วโลกนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยตัวเลขนี้ก็จะพุ่งขึ้นสูงสุดกว่า2 เท่านะครับในปี 2050 ทีนี้แล้วทำไมเราไม่สามารถลดอิมิชันจากตัวอุตสาหกรรมการบินได้ล่ะจริงๆต้องบอกว่าอุตสาหกรรมการบินเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ยากต่อการลดคาร์บอนมากๆครับใช้เวลาค่อนข้างนานในการเปลี่ยนถ่ายมีแนวทางหลายๆทางครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ให้ดีขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดักจับคาร์บอนจากอากาศนะครับหรือว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นเครื่องบินที่ขับเคลื่อนโดยพลังงานไฮโดรเจนหรือว่าอิเล็กทริกแบตเตอรี่แม้แต่การใช้แซฟเป็นต้นนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ 65% ของการลดคาร์บอนจากวันนี้จนถึงปี 2050 เพื่อเข้าสู่ Net Zero เนี่ยจะเกิดจากการใช้แซฟครับทีนี้ SAF คืออะไรผมขอให้ความรู้เบื้องต้นก่อนครับ SAF จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งนี่แหละที่ผลิตมาจากวัสดุหรือวัตถุดิบที่มีความยั่งยืนมากกว่าน้ำมันดิบที่เราใช้กันในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบการเกษตรนะครับชีวมวลหรือว่าน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเป็นต้น SAF เองยังมีข้อดีอีกอย่างนึงคือมันสามารถที่จะใส่เข้าไปในเครื่องบินในปัจจุบันได้เลยนะครับแล้วก็บินได้เลยนะครับ supply chain เดิม infrastructure เดิมนะครับและยังสามารถที่จะลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า 50-90% อีกด้วยนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วแซฟเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับในการสร้างความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการบินของเราซึ่งทั่วโลกก็ให้ความสำคัญในการใช้แซฟมากเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็ยังให้การสนับสนุนของแซฟนะครับผ่าน tax credit ต่างๆแล้วก็เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันเชิงพาณิชย์ให้กับแซฟในประเทศของเขาเองนะครับสหภาพยุโรปหรือประเทศอื่นทั่วโลกเองเนี่ยก็มีการออกการใช้แซฟขั้นต่ำขึ้นมานะครับแล้วตัวเลขนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในปีถัดๆไปเป็นต้นส่วนประเทศไทยเองนะครับล่าสุดก็ได้มีการประกาศใช้แซฟนะครับในปี 2026 นี้นะครับโดยมีกำหนดใช้แซฟขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 1% นะครับแล้วก็มีเป้าหมายที่จะมุ่งสู่ 5% เนี่ยครับในปี 2033 นี้นะครับแต่ว่าแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับของประเทศไทยที่จะสร้างอีโคซิสเต็มแล้วก็ซัพพลายเชนของแซฟในอนาคตเช่นกันโดยกลุ่มปตท.เองนะครับเราก็มี
เป้าหมายที่จะสนับสนุนการใช้แซฟในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการสร้างกำลังการผลิตแซฟในเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับการสนับสนุนอีโคซิสเต็มเองแล้วก็การเฟ้นหาเทคโนโลยีใหม่ๆในการที่จะมาเติมเต็มแล้วก็ตอบโจทย์เป้าหมายของประเทศไทยด้วยนะครับอนาคตทีนี้เมื่อพูดถึงตัว policy ในแต่ละประเทศแล้วซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนดีมานด์ของแซฟนะครับสิ่งที่จะขับเคลื่อนซัพพลายหรือการผลิตของแซฟเนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองครับพอเรามาดูเรื่องของเทคโนโลยีแลนด์สเคปของแซฟเนี่ยมีมากแตกต่างมากมายนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีเพียงเทคโนโลยีเดียวที่มีความพร้อมเชิงพาณิชย์ก็คือเทคโนโลยีที่ผลิตแซฟจากตัวน้ำมันพืชที่ใช้แล้วหรือว่า HEFA เทคโนโลยีนะครับข้อจำกัดของเทคโนโลยีนี้ก็คือว่าด้วยวัตถุดิบหรือน้ำมันพืชหรือน้ำมันต่างๆที่มีอยู่จำกัดเนี่ยเราอาจจะสามารถผลิตแซฟจากเทคโนโลยีเดียวสูงสุดไม่เกินประมาณ 10% ของความต้องการแซฟทั้งหมดทั่วโลกแล้วอีก 90% ที่เหลือจะมาจากไหนนะครับจะมาจากเทคโนโลยีใหม่ๆที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหรือเริ่มมีการพัฒนาแล้วนะครับซึ่งจะมาตอบโจทย์ความต้องการของแซฟในอนาคตในทางระยะยาวนะครับซึ่งแต่เทคโนโลยีเองเนี่ยก็จะมีความพร้อมในเชิงเทคโนโลยีมี cost curve นะครับแล้วก็มีราคาที่แตกต่างกันชัดเจนประเทศไทยเองก็ต้องเลือกแซฟที่ให้เหมาะกับประเทศไทยเช่นกันนะครับแล้ววันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก1สตาร์ทอัพนะครับที่น่าสนใจมากๆที่มีเป้าหมายจะเติมเต็มดีมานด์ที่ขาดเหล่านี้ในอนาคตครับวันนี้ผมขอเชิญคุณมะคุณคารันจิคานะครับ CEO และ Co-founder บริษัท Clean Ju ขึ้นมาวันเทขอเสียงตบมือด้วยครับ Person in the last row, can you hear me fine? Yes? Okay, thank you. Thank you, PTT, for inviting us and your regional as well as global leadership in enabling decarbonization across various different multiple sectors. Aviation is very close to my heart because it is the hardest to decarbonize. And why is that so? Because the types of engines that we use on these planes, they use a very specific high energy density hydrocarbon called Jet A or kerosene that comes only from petroleum. Tipok mentioned prospects of people evaluating batteries, hydrogen. However, the long-haul transport will always remain on energy-dense hydrocarbons. So how do you then go about decarbonizing it? Particularly in an industry where the growth is unabated. Aviation as an industry matters to the poorest of the poor. One sign of have you come out of poverty is have you taken a flight. Everyone here and around the world, regardless of their socioeconomic status, always remembers when you flew the first time, because it's very unnatural to human beings to fly. You will always remember it. So on one end, you have masses around the world coming out of poverty. On another end, you have people whose time matters a lot who fly only private. And everyone in between. So it touches every single life on the planet as we know it, and yet less than a third people around the world have taken a flight. So imagine if all of us have to fly at some point in future, the carbon emissions that will come from this sector alone would be so high. Therefore, the technology landscape that Tipok covered is inadequate since the decarbonization is limited to only 50%. What we need as a planet is 100% decarbonization, and the airlines want to do it, right? The airlines are very progressive when it comes to their attempts at decarbonization. It is for the rest of us to give them the toolkit. And the biggest solution in that toolkit is sustainable aviation fuel as a direct alternative to petroleum-derived kerosene. Clean Ju's journey of last 15 years has been enabling 100% SAF availability for our customers, that is the airlines and all of you who then fly on those aircrafts.
The way to do that is you pursue superior hydrocarbons that will require way more than 6 minutes and 44 seconds that I have remaining in this talk to explain. But just note one thing, you need superior hydrocarbons to enable 100% SAF, which is what CleanJoule does. Just a quick word on our investors. Gen Zero is clean tech investment arm of Temasek. They are an investor. Indigo Partners is a private equity firm. They are an investor. Clean Hill Partners is a PE, along with 3 different airlines. And the beauty of our airline investors is they are ultra low-cost carriers. Just these 3 airlines alone fly around 150 million people in 7+ countries on the planet very cost-effectively. It's our job to enable decarbonization in a cost-effective manner so that airlines can continue to do their business. And aviation is not limited to terrestrial, you and I flying from airport 1 to airport 2. It's also outer space travel. Lot of talk around putting data centers in space, people wanting to fly to outer space. And the way you do that is you fly a rocket. You need superior hydrocarbons that are alternatives, which CleanJoule enables to double the payload of these rockets. Method of manufacturing looks very similar to what you would have almost any process industry. People at PTT, GC, TOP would readily relate to method of manufacturing. It uses one vessel to take biomass and make an intermediate material, another vessel that takes the intermediate material and finishes it into SAF, which then becomes a direct blend stock for Jet A, and at some point will become 100% direct replacement of the full tank. I'm going to skip this because there is a lot of math here and I am jet lagged. The feedstocks, right? So the next best available feedstock after petroleum crude. If you look at it, we are blessed as a planet where you have access to so much free energy in the form of petroleum crude. Biomass, on the other hand, is actually superset of that energy. You draw a black box around Earth, sunlight comes in, there is a lot of carbon dioxide, a lot of water. Ultimately, biomass gets produced whether you want it or not. That's why biomass-based SAF will always be a direct replacement in the near term, in the long term, in the bigger term, short term, all of that as we look into the future. And then, it's not a Thai phenomena, it's not a US phenomena. Countries around the world are putting forth regulatory frameworks. Tipok talked about regulatory framework in Thailand in terms of blending mandate. Around the world, there are blending mandates as the world will continue to advance decarbonization of something as hard as aviation. Thailand's jet fuel demand will continue to grow because economic development leads more flights. It's a very simple phenomenon. How does the picture look like for us in the country here? Those are all the residues of farming. You can produce about 10 billion liters of SAF for blending into your Jet A, or produce 10 billion liters and substitute Jet A completely, or export some of it. Air quality around Bangkok gets discussed a lot. I live in Salt Lake City, Utah, same problem. And the reason we all know is farmers set their crop residue on fire between December and April. And this has been happening for 3,000 years. So you take an average newspaper in Thailand and you say, oh, the farmers are being urged, do not burn your crop residue. Yeah, how? They've been doing it for 3,000 years. And then you say, oh, no, maybe it's automotive emissions. It's not. It's crop residue. What we need to do as a society is to have the will to help the farmers dispose of their carbonaceous feedstock by making advanced products like SAF. So it's no more just a decarbonization by flying aeroplanes. It's no more about having the global leadership in decarbonizing something that's as hard as aviation. It's also touching the very life of
farmers, and they are loved in all countries around the world, right? Because it's very basic. We've been farming for 23,000 years as civilization goes. Very first rice farming records in Thailand are 3,000 years old. That's the industry you touch. When you say, please give me your biomass, we will make advanced products, and while doing that, we will set up manufacturing in rural parts of the country, thereby enabling higher income for those people and effectively connecting the old economies that are farming-based and advanced economy that would be decarbonization-based, that allows for aeroplanes to fly farther, higher, longer, much cleaner as we look into the future. The mandate, we covered the numbers, 1%, 4%, going up to 8%. And Thailand has demonstrated regional leadership alongside South Korea, Singapore, and Japan. And these signals are very important because they enable an industry. Anything that's in its infancy will always be, in the beginning, more expensive than what has been there for 250 years, called petroleum crude-based industry. We need to give time for the new industry to come together and at an ecosystem level enable cost-effective manufacturing. It's job of people like me to make sure the technologies are cost-effective when it comes to molecular transformations by alternative pathways. People like Prem have to make sure there is money available to do the job in terms of scalability. And then there is an ecosystem of regulatory frameworks that needs to be enabled. With that, I'll close my talk. A lot of things happening in Thailand, by the way. It's not just you and I talking about it, right? Whether it is PTT, Thai Airways, Bangkok Airways, the government signaling, all of that is happening very well. Again, thank you so much for giving me the opportunity to share my thoughts. Tipok, thank you for the invitation. Espresso and Prem, very happy I'm here. Apologies for the jet lag. I hope this came across as totally in English. You know, I'm Indian, so if I'm jet lagged, I start talking in different languages. So I'm glad the whole thing was in English. Again, thank you so much for the opportunity, PTT. Thank you so much, Kun. Mukun, big round of applause. Yes, I'm sure you have so much more to share after a bit of a rest, maybe. And yes, we can't wait to hear more from you.